วัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็เดินทางกันมาที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับเราจะล่องแก่งนะครับโดยใช้เรือยางนะครับไปที่น้ำตกทีลอซูนะครับเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับหรือว่าสวยที่สุดในประเทศไทยนะครับเราไปกันเลยครับตอนนี้นะครับเราก็ล่องกันมาถึงจุดกำเนิดแม่น้ำแม่กลองนะครับตามที่พี่คนพายเรือยางเขาบอกนะครับเขาพูดเป็นภาษาเหมือนภาษากะเหรี่ยงเลยครับผมก็ฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับแต่เขาบอกเป็นจุดกำเนิดครับแม่น้ำแม่กลองครับเราก็ล่องเรือยางกันมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ข้างทางเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนเป็นซอกหินครับน้ำมันไม่ค่อยแรงนะครับช่วงนี้พี่เขาบอกว่าน้ำมันลดลงครับมันก็จะเห็นซอกหินเห็นซอกถ้ำอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวพายมาเรื่อยคือเราก็ชมธรรมชาติไปเรื่อยนะครับข้างทางสองข้างทางเนี่ยก็จะมีหน้าผามีอะไรให้ดูเนี้ยมาดูของจริงนะครับมานั่งมาในเรือของจริงมันจะสวยมากครับบางทีในกล้องเนี่ยมันไม่เหมือนของจริงครับว่าลงเก่งนะแต่เสียงไอ้ที่แม่แตงว่าเรือแตกได้เลยเราก็ล่องกันมาถึงตรงจุดที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนอะไรผามืออะไรสักอย่างนะครับน่าจะใช่นะที่พี่เขาบอกผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องจริงๆครับน่าจะเป็นไอ้ผามืออะไรอย่างสวยครับข้างๆทางเนี่ยเราจะเห็นหินออกมานะครับยื่นออกมาเนี่ยแล้วก็จะเห็นหน้าผาอีกแล้วเจอกันเรื่อยนะครับในมุมสูงเนี่ยสวยมากครับอยากให้มาจริงๆครับเห็นของจริงเนี่ยมันจะสวยมากครับเดี๋ยวเราก็พายกันไปเรื่อยครับลอดหินไปเลยครับเนี่ยคือพี่เขามีความชำนาญนะครับเขาก็พาเราพายเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะไปจุดแวะนะครับเห็นพี่เขาบอกมีเซเว่นอ่ะจะมีจุดแวะเดี๋ยวเราไปจุดข้างหน้ากันครับครับแล้วก็ชมธรรมชาติไปเรื่อยครับอันนี้เราก็พายกันมาถึงน้ำตกสายลุงนะครับแต่วันนี้มันไม่มีลุงครับเพราะว่าฝนมันตกครับแดดไม่มีแต่ก็สวยครับสวยแบบธรรมชาติครับสวยจริงๆครับเอาเลยตอนนี้เราก็มาถึงจุดแวะพักแล้วนะครับจุดแรกที่พี่เขาจอดให้เรานะครับก็จะมีห้องน้ำมีของกินขายนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้มันจะพิเศษอย่างหนึ่งคือมีบ่อน้ำร้อนนะครับลงไปแช่เท้านะครับเดี๋ยวรอพี่เขาจอดเรือนะครับแล้วก็ให้เราขึ้นมาข้างบนกันนะครับห้องน้ำครับห้องน้ำที่นี่สะอาดนะครับนี่ครับเนี่ยบ่อน้ำร้อนนะครับเดี๋ยวเราจะเดินมาที่บ่อน้ำร้อนกันบ่อน้ำร้อนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางนะครับเนี่ยครับก็เดี๋ยวเราเดินไปครับ
อันนี้เราก็มาถึงบ่อน้ำร้อนแล้วครับอันนี้ผมก็จะเดินลงไปลองแช่ดูนะครับเห็นป้าๆเขาแช่กันเต็มเลยนะครับแล้วก็เดินลงไปแช่มั่งแล้วต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับเพราะทางมันแบบว่ามันลื่นครับฝนมันตกครับวันนี้นะครับคือลงไปแช่แล้วผมมีความรู้สึกว่าเหมือนน้ำมันไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะครับแต่หินข้างล่างนะครับหินมันจะแบบอุ่นๆร้อนๆนะครับก็เป็นที่ท่องเที่ยวที่แวะระหว่างทางนะครับผ่อนคลายครับน้ำไม่ร้อนนะครับอุ่นๆครับแต่หินนะผมว่าหินมันร้อนกว่าน้ำ เดินท้อมล้อมพี่ทอมในหูลงไปแล้วคนเยอะพอดีพี่ทอม หลัง ตอน จาก แรกหนูมามีแค่2 คน แช่บ่อน้ำร้อนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางกันไปขึ้นเรือต่อนะครับ เพื่อจะไปน้ำตกทีลอซูนะครับพี่ๆเขาก็มารอที่เรือแล้วครับ เนี่ยนะครับ เดินทางต่อครับ ในช่วงเนี้ย ระหว่างออกมาจากจุดแวะจริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงนึงครับเนี่ยช่วงนี้นะครับจะน้ำมันจะแบบว่าแรงหน่อย มีแค่จุดเดียวครับ ก็ได้สนุกครับ มีแค่จุดเดียวแล้วก็จะล่องไปเรื่อยครับ น้ำมันก็จะไม่แรงแล้วมีแค่ตรงนี้เดี๋ยวเราล่องไปต่อนะครับเดี๋ยวจะไปแวะอะไรเดี๋ยวพี่เขาแวะให้หมดนะครับ บอกเขาจะแวะให้หมดอันนี้ลงสิอันนี้ลงสิตอนนี้เราก็มาถึงหน้าผาแกครับ อันนี้สวยครับสูงผมก็เขาก็บอกชื่อนะแต่ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องอย่างนี้แหละก็มันมีชื่อทุกหน้าผานะครับแต่เราก็ฟังเขาไม่ค่อยรู้เรื่องครับอันนี้สวยครับสวยครับธรรมชาติสองข้างทางที่เนี่ยสวยสวยจริงครับเราจะผ่านซอกหินซอกอะไรไปเรื่อยครับ ขาหัวใจด อ๋อเนี่ยอ๋อหัวใจดำอันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ระหว่างทางครับพี่เขาแวะให้เรา มันจะเป็นเหมือนน้ำตกน้อยๆครับ อยู่ข้างทางครับ เดี๋ยวเราจะแวะแล้วก็ขึ้นไปลองเล่นน้ำตกแล้วหน่อยครับ น้ำเย็นครับเย็นขึ้นใจครับพี่ ำไม่ได้นะเราขึ้นไปเลยตรงนั้นอ่ะ นะครับเดี๋ยวเราก็ออกจากน้ำตกน้อยนี้ไปครับ เพื่อจะไปขึ้นท่าเรือนะครับ สิ้นสุดที่ผาเลือดนะครับ เรามาถึงผาเลือดแล้วครับเนี่ยแล้วก็จะมีรถจากรีสอร์ทที่เราจ้างไว้นะครับ มารอรับเพื่อจะพาเราไปน้ำตกที่เราซูอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับนี่ครับพี่เขาก็มารับเราแล้วครับเราก็ไปตามทางแล้วครับ เดี๋ยวเขาพาเราไปครับ อันนี้ผมจ้างมาที่ 2,000 บาทนะครับพี่เขาก็พาเรานั่งรถไปครับที่น้ำตกทีลอซูครับนี่ครับการมาทีลอซูมันต้องล่องแก่งด้วยครับ ถ้ามันนั่งรถอย่างเดียวก็จะไม่ค่อยสนุกครับเนี่ยระหว่างทางก็มีรถติดครับรถแบบนักท่องเที่ยวครับคือเหมือนเขาไม่ชำนาญทางครับแล้วเป็นรถขับสองนะครับแล้วฝนมันตกครับถนนมันลื่นนะครับวันนี้มันถนนมันลื่นเนี่ยปกติเขาบอกว่ามาได้ครับถ้าเป็นขับสองก็ขึ้นได้นะครับช่วงนี้ก็ต้องใช้ทักษะนิดหน่อยครับอันนี้เขาน่าจะเป็นผู้หญิงครับเขาเหมือนจะไปบริจาคของหรืออะไรกันนี่นะครับเป็นที่พื้นที่เขาบอกนะครับเราต้องส่งมันต้องส่งแรงๆครับแต่ชาวบ้านผมเห็นเขาก็ขึ้นกันง่ายนะครับ อันนี้ครับเราก็มาถึง มีคน ที่ กางเต็นท์ด้วยนี่ น้ำตกทีลอซูแล้วครับเดินทางกันมาถึงแล้วใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง40 นาทีนะครับถ้าไม่เจอรถติดครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องเดินเท้าไปอีกประมาณ1 กิโลครึ่งนะครับ ที่เจ้าหน้าที่เขาบอกนะครับเราก็จะมาถึงปากทางเข้าแล้วนะครับปากทางเข้าน้ำตกครับเขาจะบอกห้ามอะไรเข้าบ้างอะไรเงี้ยห้ามขวดน้ำห้ามอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็เราเข้าไปกินได้ครับ แต่ขยะก็ต้องเอามาทิ้งข้างนอกครับก็มีเจ้าที่เขาอยู่นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปครับอีกประมาณ1 กิโลครึ่งครับ ไม่ไกล คิดว่าถ่ายไงไปไหน เราเดินเข้ามาสักพักนะครับ เราก็จะมาเจอน้ำตกน้อยๆครับ คือ จำชื่อ น้ำ น้ำ ต ต ก กไม่ได้นะ no ก็ swimming สวยครับ อยู่ อันตรายเขาบอก ก่อนถึงที่เราซูครับนะครับ แล้วก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆครับ ใกล้แล้วครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ ใกล้จะถึงน้ำตกทีลาซูแล้ว หน้าเขาก็ลงกันนะ ตอนนี้เราก็เดินกันมาถึงน้ำตกทีลาซูนะครับ หลังจากเดินทางกันมายาวไกลนะครับ สวยมากจริงๆครับ สมคำล่ำลือครับ มาเห็นของจริงครับ ไม่เหมือนในรูปครับ ต้องมาชมของจริงนะครับนี่ครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อคอยติดตามได้เลยครับ